จ้าเอ๋ตื่นยังครับตื่นยังเมื่อกี้ยังเรียกป้ากันอยู่เลยตอนลงจากรถน่ะป้าเสียไม่ใช่ป้านี่เขินเหรอคะพี่สายลูกก่อนไปลูกก่อนไปเจอได้หรอเจอให้หมามี่หน่อยเร็วหยิบมาให้หมามี่หน่อยเร็วคนดีเร็วเอาไปให้หมามี่เร็วหมามี่เร็วโอ้ยใช้การได้แล้วมาค่ะโอ้ลูกคนนี้ใช้ง่ายใช้คล่องโอ้โหขยันมากหวานมาแล้วนำมาดูสยามเฮ้ยอ่านนี่หน่อยคุณพันพี่พันอะไรบอกว่าดีเดียวจ้าไม่ได้นะห้ามดีนี่จะเรียกแม่ตลอดบอกว่าหยุดของแป้งอ๋อเดี๋ยวแป๊บมังก็จ้าเอ๋กล้องนี้พี่พาโอ้วันนี้เป็นวันของเขาครับพี่ภูเขามาแล้วพี่ภูเขาจ้าเอ๋เขามากดลิฟต์ไปเที่ยวกดลิฟต์เฮ้ยเดี๋ยวจ้าโอเคขอบคุณครับได้เลยเหรอวะพี่ภูเขาชะงัดเลยว่ะพี่ภูเขาเป็น best friend